เมนูชาพีชเลมอนค่ะใช้ผงชานะคะปริมาณ18กรัมค่ะแล้วก็จะตวงผงชาให้ได้ปริมาณ18กรัมนะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ200 ml ค่ะแล้วก็แช่อบชาไว้ประมาณ1นาทีครึ่งนะคะแล้วก็กรองเอากากของชาออกนะนี่นะคะเวลาเติมน้ำก็พรมให้ทั่วใบชานะคะชาพีชก็คือหอมมากมีใครชอบดื่มชาพีชแบบเราบ้างไหมเราเป็นพีชเลเวอร์มากเลยอะชอบมันหอมดีเมื่อเราแช่ชานะคะได้ตามนาทีที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็เอาไปกรองนะคะในถุงกรองชาหรือว่าในอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีนะคะจากนั้นนะคะก็เตรียมแก้วเติมน้ำแข็งค่ะแก้วขนาด16ออนนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาน้ำชานะคะไปเติมไซรัปก่อนนะคะ30 ml ค่ะเป็น Simple ไซรัปนะคะจากนั้นนะคะก็เติมน้ำเลมอนค่ะ10 ml นะคะเราจะใช้เป็นน้ำเลมอนสดนะตามด้วยการตกแต่งด้วยเลมอนนะคะเลมอนสไลด์จะใช้แบบสดหรือว่าแบบดองน้ำผึ้งก็ได้นะแล้วแต่หาได้เลยก็ใส่ลงไป2ชิ้นนะคะแล้วก็ใบโรสแมรี่ปักด้านบนนะคะเพื่อความสดชื่นสวยงามนั่นเองหรือจะใช้เป็นใบไทม์ก็ได้นะใบไทม์ก็สวยเหมือนกันแต่ว่าในคลิปเราจะใช้เป็นใบโรสแมรี่นะคะก็ปักไป1ช่อก็จะได้แล้วนะคะชาพีชเลมอนเย็นสำหรับสูตรเดี๋ยวเราจะแปะให้ที่ท้ายคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะบ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้า